เดียวกันนะคะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวนะคะทางการของอิสราเอลณวันนี้เองเนี่ยแม้ว่าทั้งกาตาร์อียิปต์สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติตะวันตกหลายชาติพยายามที่จะพูดคุยหารือเรื่องของการยุติการยิงชั่วคราวมีการพยายามที่จะจัดโต๊ะเจรจาระหว่างกองกำลังอิสราเอลรวมไปถึงผู้นำฮามาสนะคะแต่ดูเหมือนว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยจะยังไม่ยอมหยุดในการยุติหรือว่าการหยุดยิงชั่วคราวขณะเดียวกันค่ะมีชาวอิสราเอลนับร้อยคนเนี่ยไปรวมตัวกันประท้วงในกรุงเทลอาวีฟนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ200 วันที่เกิดเรื่องของการโจมตีระหว่างอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา2 ประเด็นสำคัญก็คือว่าเขาต้องการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันและอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องการให้รัฐบาลอิสราเอลเนี่ยจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ให้เบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลเนี่ยลาออกเขามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถจัดการในเรื่องของการปฏิบัติการเกิดขึ้นได้แล้วเบนจามิน เนทันยาฮูนั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการเจรจาในการปล่อยตัวประกันด้วยก็ยังคงปล่อยให้เรื่องของการเจรจานั้นมันยังค้างคาแถมไม่พอเนี่ยมีการโจมตีไปที่ฉนวนกาซาและตอนนี้ก็บุกเข้าไปที่เมืองราฟานะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าทีท่าทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์มันจะยังไม่จบแล้วพ่อแม่พี่น้องคนที่เกี่ยวข้องกับตัวประกันเขาก็รอคอยว่าจะมีการพูดคุยเพราะกลุ่มฮามาสบอกแล้วขอเรื่องเดียวเลยกองกำลังของอิสราเอลต้องถอยออกมาต้องยุติการยิงชั่วคราวแล้วกลุ่มกำลังของกองกำลังฮามาสนั้นก็จะปล่อยตัวประกันค่ะแต่พอมีการประท้วงนี้ฝั่งอิสราเอลนะกลุ่มฮามาสเองค่ะก็ได้มีการปล่อยคลิปตัวประกันอันนี้ปล่อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นปล่อยเป็นคลิปนะคะกลุ่มฮามาสค่ะเผยแพร่คลิปเฮิร์ช โกเบิร์ก โพลินหนึ่งในตัวประกันกว่า200 คนที่ถูกจับไปจากงานเทศกาลดนตรีโนวาเมื่อ7 ตุลาคมปีที่แล้วโดยในตอนนั้นมีคลิปแสดงให้เห็นว่าขณะที่โกเบิร์ก โพลินได้รับบาดเจ็บสาหัสที่แขนซ้ายหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในบังเกอร์กับเขาตอนนั้นค่ะโดนฮามาสบุกโจมตีก็เล่าบอกว่าโกเบิร์กโพลินช่วยปาระเบิดออกไปทำให้แขนซ้ายของเขาโดนระเบิดจนแขนขาดตั้งแต่ข้อศอกจากนั้นมาไม่เคยมีข่าวคราวอีกเลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่คลิปนี้จึงเป็นหลักฐานแรกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะโดยคลิปที่ฮามาสเผยแพร่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าโกเบิร์ก โพลินวัย 24 ปีตัดผมสั้นนั่งบนเก้าอี้พูดต่อหน้ากล้องเริ่มจากการแนะนำตัวเองบอกชื่อพ่อแม่วันเกิดเขาพูดว่าอยู่ที่นี่เกือบ200 วันแล้วซึ่งอาจบ่งบอกว่าคลิปนี้บันทึกก่อนวันอังคารที่ 23 เมษายนซึ่งเป็นวันที่สงครามกาซาครบ200 วันโดยเนื้อหาที่พูดส่วนใหญ่ก็เป็นการวิจารณ์รัฐบาลเบนจามิน เนทันยาฮูเช่นเดียวกับคลิปวิดีโอตัวประกันคนก่อนๆค่ะที่เชื่อกันว่าตัวประกันพูดในสถานการณ์ถูกบังคับโกเบิร์ก โพลินบอกว่าขณะที่รัฐมนตรีทั้งหลายนั่งดินเนอร์กับครอบครัวพวกเราตัวประกันยังอยู่ในนรกที่นี่อยู่ใต้ดินไม่มีน้ำอาหารแสงแดดหรือยาที่เขาต้องการอย่างมากก่อนปิดท้ายก็ขอให้พ่อและแม่ที่เขารู้ว่ากำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้เขาได้กลับบ้านเข้มแข็งและต่อสู้ต่อไปรัฐบาลอิสราเอลประเมินค่ะว่ายังมีตัวประกันที่ยังอยู่ในกาซา129 คนในจำนวนนี้อาจเสียชีวิตแล้ว33 คนกลุ่มตัวประกันและครอบครัวที่สูญหายซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวตัวประกันก็แจ้งว่าทางครอบครัวอนุญาตให้สื่อนำเสนอคลิปนี้ได้พร้อมออกแถลงการระบุว่าเสียงของโกเบิร์ก โพลินเป็นเสียงเตือนเร่งด่วนว่าจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดและฉับไวเพื่อคลี่คลายวิกฤตและพาทุกคนกลับบ้านทั้งคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อเข้ากระบวนการเยียวยาและผู้ที่ถูกฆ่าตายให้ได้รับการฝังอย่างมีศักดิ์ศรีโดยไม่สามารถทอดเวลาได้อีกต่อไปค่ะยังอยู่ที่ประเด็นเรื่องของทางการอิสราเอลนะคะหลังจากที่ได้มีคลิปแล้วก็มีการรายงานข่าวไปเนี่ยว่าบริเวณโรงพยาบาลนาเซอร์ในข่านยูนิสนั้นพบกับผู้ที่เสียชีวิตและก็ถูกฝังอยู่ในกองนี้อยู่ประมาณ300 กว่ารายด้วยกัน300 กว่าศพด้วยกันแล้วไม่พอยังมีโรงพยาบาลอัลซิฟาในฉนวนกาซาซิตี้ที่พบว่ามีทั้งผู้ที่เสียชีวิตรวมไปถึงเด็กที่เสียชีวิตผู้หญิงเสียชีวิตถูกฝังอยู่นี้แล้วก็กลายเป็นว่าโรงพยาบาล2 แห่งนี้เป็นหลุมศพนะคะหน่วยงานป้องกันภัยพลเรือนของฉนวนกาซาเนี่ยบอกว่าการที่พบทั้งศพทั้ง2 โรงพยาบาลนี้เนี่ยต้องการที่จะให้มีคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไรนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าการโจมตีจากกองกำลังของอิสราเอลที่โจ
โจมตีเข้ามาในบริเวณโรงพยาบาลใช่หรือไม่ขณะที่สหประชาชาตินะคะมีการเรียกร้องว่าให้มีการจัดการสืบสวนอย่างเป็นอิสระต่อการรายงานข่าวเรื่องของหลุมศพที่โรงพยาบาลทั้ง2 แห่งในฉนวนกาซาโดยมองว่านี่อาจจะเป็นการก่ออาชญากรรมสงครามสอดคล้องกันกับที่ Volker Turk ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเรียกร้องบอกว่าต้องมีการสอบสวนการเสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าสถานพยาบาลได้รับการคุ้มครองเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศทำไมถึงมีการโจมตีเข้าไปที่โรงพยาบาลโดยเฉพาะที่ล่าสุดนี้ก็คือนาเซอร์ในข่านยูนิสทั้งองค์การอนามัยโลกหรือแม้กระทั่งองค์การที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ก็ออกมาเรียกร้องแล้วว่าบริเวณตรงนี้มีพลเมืองชาวปาเลสไตน์ที่เป็นทั้งผู้ที่บาดเจ็บรวมไปถึงคนที่ลี้ภัยอยู่ที่นี่แต่ก็ยังเห็นการโจมตีทางอากาศของกองกำลังอิสราเอลเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลค่ะอิสราเอลแคทก็ได้มีการโพสต์บนแพลตฟอร์ม X เขาพูด2ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละค่ะที่ถูกค้นพบว่ามีศพนะคะที่ถูกทหารอิสราเอลสังหารและฝังในโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเมืองข่านยูนิสโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลค่ะก็ระบุนะคะกองทัพอิสราเอลโต้บอกว่าข้อกล่าวหาทหารอิสราเอลฝังชาวปาเลสไตน์ไม่เป็นความจริงแต่ไม่ได้กล่าวถึงข้อกล่าวหาว่าทหารอิสราเอลอยู่เบื้องหลังการตายของคนเหล่านั้นแถลงการของกองทัพอิสราเอลยังระบุค่ะว่าทหารอิสราเอลที่กำลังค้นหาตัวประกันได้ทำการตรวจสอบศพเหล่านั้นที่ถูกฝังโดยพวกปาเลสไตน์ก่อนที่จะฝังกลับลงไปในหลุมตามเดิมก็คือออกมาปฏิเสธแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ก็คือการขอบคุณวุฒิสภาสหรัฐที่อนุมัติร่างกฎหมายความช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลตามที่สภาผู้แทนราษฎรส่งต่อและสำทับนะคะบอกว่าความช่วยเหลือดังกล่าวเป็นสัญญาณชัดเจนของการเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งระหว่างอเมริกากับอิสราเอลที่ส่งถึงศัตรูทั้งหมดค่ะนอกจากนี้นะคะมีการเปิดเผยจากเดวิดเบนเชอร์โฆษกรัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลบอกว่าตอนนี้อิสราเอลกำลังเดินหน้าในเรื่องของแผนปฏิบัติการภาคพื้นดินที่จะบุกไปที่ราฟานะคะแต่ว่าไม่ได้มีการประกาศวันเวลาที่ชัดเจนว่าจะบุกเข้าไปอย่างชัดเจนเต็มรูปแบบเมื่อไหร่อย่างไรบ้างขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางการของสหรัฐอเมริกาชาติตะวันตกพยายามที่จะบอกว่าอยากที่จะให้อิสราเอลระงับการโจมตีหรือว่าบุกเข้าไปที่ราฟาเพราะว่ามีพลเมืองชาวปาเลสไตน์อยู่ในบริเวณนั้นแล้วตรงบริเวณนั้นมันเป็นจุดที่ส่งมอบความช่วยเหลือมาจากทางการอียิปต์หรือว่าชาติอื่นๆด้วยแต่ดูเหมือนว่าทางการอิสราเอลนะคะจะไม่ยุติแล้วก็รวมไปถึงยังคงเดินหน้าต่อไปแล้วก็ขณะเดียวกันผู้นำอิสราเอลก็ยืนยันด้วยว่าการโจมตีหรือบุกเข้าไปที่ราฟาตรงนี้มันจะเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายเขาเชื่อกันว่ากลุ่มฮามาสอยู่ที่บริเวณนี้นอกเหนือจากนี้นะคะก็มีการวางแผนที่จะย้ายพลเรือนจากราฟากลับไปอยู่ที่เมืองข่านยูนิสรวมไปถึงเขาก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าถ้าเกิดว่ากองกำลังอิสราเอลเข้าไปที่ราฟาอาจจะใช้เวลาอยู่นั้นประมาณสัก6 สัปดาห์ด้วยกันถ้าไปดูภาพนะคะที่เปิดเผยเป็นภาพถ่ายดาวเทียมจากแม็กซาเทคโนโลยีจะเห็นว่ามันจะมีกลุ่มเต็นท์ชุดใหม่ๆวางอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาตรงนี้มันถูกวางเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มีการรายงานจากเจ้าหน้าที่กลาโหมอาวุโสของอิสราเอลบอกว่านี่แหละอิสราเอลกำลังจะเตรียมพร้อมอพยพพลเรือนก่อนที่จะมีการโจมตีมีการจัดหาซื้อเต็นท์ 40,000 หลังด้วยกันแล้วก็มองว่ารอเพียงแค่คำสั่งของผู้นำอิสราเอลเท่านั้นค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ